สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องสาเหตุที่ทำให้เกิดการผิดรูปของสัญญาณแสงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาเส้นใยแก้วสาเหตุที่ทำให้เกิดการผิดรูปของสัญญาณแสงแบ่งออกเป็นรูปแบบดังนี้ 1. การลดทอนแสงกำลังแสงเนื่องจากเส้นใยแก้ว 2. การสูญเสียกำลังแสงเนื่องจากปรากฏการณ์ต่างๆ 3. Dispersion เนื่องจากเวลาประวิงของโหมดแสงไม่เท่ากันและมีการเปลี่ยนแปลง 4. ความไม่เป็นเชิงเส้นที่เกิดขึ้นในอุปกรณ์ต่างๆของระบบ การลดทอนกำลังแสงในเส้นใยแก้วเมื่อแสงเดินทางในเส้นใยแก้วค่าความเข้มแสงจะมีค่าลดทอนลงตามระยะทางที่แสงเดินทางเรียกว่าเกิดการสูญเสียสัญญาณหรือการลดทอนสัญญาณขึ้นกลไกสำคัญที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ได้แก่สิ่งต่อไปนี้การสูญเสียกำลังแสงเนื่องจากการดูดกลืนแสงการดูดซับพลังงานจากโมเลกุลของวัสดุที่ใช้ทำเส้นใยแก้วเมื่อแสงเดินทางผ่านตัวมันค่าความสามารถในการดูดซับพลังงานแสงขึ้นอยู่กับโครงสร้างทางโมเลกุลและความบริสุทธิ์ของเนื้อสารที่ใช้ทำเส้นใยแก้วการสูญเสียกำลังแสงเนื่องจากการกระเจิงการกระเจิงของแสงเมื่อแสงเดินทางกระทบกับโมเลกุลของสารที่ใช้ทำเส้นใยแก้วพลังงานของแสงบางส่วนที่มีค่าน้อยๆจะเกิดการกระเจิงหรือกระจายออกไปทุกทิศทางทำให้พลังงานหรือความเข้มของแสงที่เดินทางต่อไปข้างหน้ามีค่าลดลงลักษณะเช่นนี้เรียกว่าการกระเจิงแบบเกลายอย่างไรก็ตามค่าความเข้มแสงที่สูญเสียไปเนื่องจากการกระเจิงนี้ขึ้นอยู่กับความยาวคลื่นแสงที่เกิดการกระเจิงรวมทั้งขึ้นอยู่กับสิ่งแปลกปลอมที่เจือปนอยู่กับเนื้อสารที่ใช้ทำเส้นใยแก้วด้วยการสูญเสียกำลังแสงเนื่องจากการกระจายพลังงานออกเป็นการสูญเสียสัญญาณแสงเนื่องมาจากโครงสร้างหรือลักษณะการจัดวางของเส้นใยแก้วทำให้พลังงานที่แสงเดินทางในเส้นใยแก้วเล็ดลอดออกมาในส่วนของคอดิ้งและไม่สามารถคืนกลับสู่คอได้เสมือนกับการแผ่รังสีของแสงออกนอกเส้นทางลักษณะของเส้นใยแก้วที่ทำให้เกิดการสูญเสียสัญญาณในรูปแบบนี้มักมีลักษณะเป็นการโค้งงอการโค้งงอของเส้นใยแก้วแบ่งออกเป็น2รูปแบบคือความโค้งขนาดใหญ่และความโค้งขนาดเล็กการสูญเสียกำลังแสงในคอและแคดดิ้งเมื่อแสงเดินทางมากระทบรอยต่อระหว่างคอและแคดดิ้งในช่วงนี้จะทำให้เกิดการสูญเสียพลังงานเนื่องจากแสงส่วนหนึ่งเกิดการหักเหเข้าไปในแคดดิ้งโดยปกติความบกพร่องของเส้นใยแก้วในลักษณะนี้มักเกิดจากกระบวนการดึงเส้นใยแก้วซึ่งสามารถบรรเทาลงด้วยการเคลือบโคตติ้งที่มีความหนาเพิ่มขึ้นความเพี้ยนของสัญญาณแสงในเส้นใยแก้วไม่ว่าข้อมูลจะถูกส่งออกไปในลักษณะใดเมื่อแสงเดินทางไปในเส้นใยแก้วจะไม่สามารถคงสภาพเดิมได้ตลอดแต่จะเกิดการเพี้ยนหรือผิดรูปไปตามระยะทางที่แสงเดินทางลักษณะที่แสงเกิดการผิดเพี้ยนในเส้นใยแก้วมี2ลักษณะใหญ่ๆได้แก่เกิดการสูญเสียสัญญาณและเกิด dispersion ซึ่งอย่างหลังจากนี้จะมีผลเห็นได้ชัดเมื่อมีการส่งข้อมูลแบบดิจิตอลไปจะเป็นตัวกำหนดปริมาณข้อมูลหรืออัตราการส่งข้อมูลสูงสุดของระบบเส้นใยแก้วความกว้างพัดแสงอินพุตแบบ RMS ที่เกิดขึ้นจากเวลาประวิงเฉลี่ยเส้นใยแก้วมีคุณสมบัติที่สำคัญประการหนึ่งที่ทำให้สัญญาณพัดใดๆที่เดินทางเข้าไปในเส้นใยแก้วไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็ตามเกิดการบานออกมากกว่าเดิมเหมือนกับการขยายความกว้างของสัญญาณอิมพัลส์ซึ่งปรากฏการณ์เช่นนี้เรียกว่า dispersion ในการแสดงความกว้างของสัญญาณพัดสามารถแสดงได้หลายวิธีเช่นค่าความกว้างที่ตำแหน่งกึ่งกลางของแอมพลิจูดหรือเรียกว่า FWHM เป็นต้นแต่ในกรณีของแสงเส้นใยแก้วที่เกี่ยวข้องกับ dispersion หรือการบานออกของสัญญาณพัดมักแสดงค่าความกว้างพัดในเทอมของ RMS ค่าการบานออกของพัดแบบ MRS ที่เกิดจาก dispersion ระหว่างโหมด
ในการบานออกของสัญญาณพัดเนื่องมาจากเวลาที่ใช้เดินทางของแสงแต่ละโหมดมีค่าไม่เท่ากัน ซึ่งปรากฏการณ์นี้มีกลไกเช่นเดียวกับที่ได้กล่าวถึง เกี่ยวกับการบานออกของสัญญาณอิมพัลส์จึงเกิดขึ้นเฉพาะเส้นใยแก้วชนิดโหมดร่วมเท่านั้น ค่าความกว้างพัดแบบ MRS ที่บานออกนี้จะมีค่าขึ้นอยู่กับชนิดของเส้นใยแก้ว และนี่คือสาเหตุทั้งหมดที่ทำให้เกิดการผิดรูปของสัญญาณแสง